เจริญธรรมยามเช้าเนาะวันนี้กลับมาวันนี้ก็กลับมาพบกันตอนตี 5เนาะเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงสักหน่อยรับเสียงโอเคครับอาจารย์ครับโอเคโอ้กินยาไป กินยาไปก็เลยมาเลทหน่อยวันนี้นะมีคำถามค้างไหมของเมื่อวานนี้มีครับอาจารย์สมมุติกับวิมุตติมันแตกต่างกันอย่างไรครับพระอาจารย์สมมุติกับวิมุตติเหรอมันแตกต่างกันยังไงเหรอสมมุติก็เอาไว้ใช้ในการคุยกันนะสมมุติเนี่ยเอาไว้ใช้ในการสื่อสารกันนะวิมุตติก็ปล่อยนะปล่อยวางนะความต่างกันมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นของคู่กันนะสมมุติกับวิมุตติเนี่ยเป็นธรรมคู่กันนะวิมุตติคือปล่อยวางเป็นอิสระนะสมมุติก็เอาไว้ใช้กันนั่นเองเอาไว้ใช้ในการพูดคุยกันในการติดต่อสื่อสารประสานกันโอกาสครับภาวนาต้องเลยบ้าเลยตายเป็นอย่างไรครับของแง่มุมอุบายด้วยครับเลยบ้าเลยตายมันต้องเข้าไปเรียนรู้เห็นความสุดโต่งของตัวเองจุดนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างเสี่ยงมากนะเลยบ้าเลยตายเนี่ยถ้าเกิดว่าคนไม่เป็นจะไม่รู้เลยว่ามันอาการหนักขนาดนี้นะมันต้องแบบเข้าไปเป็นก่อนเวลาที่เราภาวนาไปเนี่ยเราจะไม่รู้จุดเลยว่าความพอดีหรือว่าความเป็นธรรมเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันจะมีแต่ความเชื่อของตัวเองที่หยั่งลงไปเวลาที่ความเชื่อของเราหยั่งลงไปเนี่ยภาวนาไปเจออะไรเนี่ยมันก็จะรู้ไปตามสิ่งนั้นเลยแล้วก็จะไปยึดถือเอาสิ่งนั้นเลยและเราก็ไม่รู้ตัวด้วยนะว่ามันเลยไปแล้วอย่างเงี้ยนะเลยความพอดีไปแล้วกลายเป็นความสำคัญผิดไปมันจะเอาแต่ภายในอย่างเดียวนะคือมันจะหาความพอดีความเป็นกลางที่จะเกิดประโยชน์ไม่ได้เลยนะเวลาภาวนาไปเวลาที่จิตของเรามันสงบระงับลงไปความรู้ที่ไม่เคยรู้ที่ไม่เคยเห็นเนี่ยมันประจักษ์ขึ้นมานะก็เกิดความสำคัญยึดถือเอามันจะมีศรัทธาที่หยั่งลงไปเชื่อถือเอาเลยแต่เป็นเพียงแค่นิมิตที่เกิดขึ้นภายในนะเป็นเพียงความรู้เมื่อไรก็ตามที่เรายังไม่รู้จักความเป็นกลางเนี่ยมันก็จะต้องวิ่งไปก่อนอันนี้คือธรรมชาติของการเรียนรู้นะเวลาที่เราภาวนาไปเนี่ยมันเจาะลึกลงไปความรู้ภายในมันแสดงออกนะเรื่องราวต่างๆในอดีตเรื่องราวต่างๆที่มันปรากฏขึ้นในอนาคตเรื่องราวในอดีตก็เรียกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วหรือเรียกว่าอดีตสิ่งที่ล่วงไปแล้วเรื่องราวในอนาคตที่มันยังมาไม่ถึงก็เรียกว่าสังขารปรุงแต่งหรือเรียกว่าจินตนาการมันก็คาดคะเนไปนะถ้าไม่เป็นปกติก็จะวิ่งไปในอดีตไปในอนาคตไม่สามารถอยู่ในความเป็นปกติได้ปกติคือปัจจุบัน
ปัจจุบันในที่นี้มันเป็นเรื่องของพ้นจากเวลาพ้นจากเวลาคือไม่มีอดีตไม่มีอนาคตไม่มีอดีตไม่มีอนาคตเป็นความรู้ที่ไม่ประกอบด้วยเวลาเป็นอิสระจากเวลามันเหมือนบ้านะเหมือนบ้าธรรมะที่แก้สิ่งเหล่านี้ได้นะเรียกว่าสัพพบุรุษนะความรู้จักตัวเองนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักตัวเองมันก็จะเข้าไปยึดถือเป็นสิ่งอื่นมันจะไปยึดถือเป็นความว่างบ้างจะไปยึดถือความไม่จำกัดบ้างนะเกิดความสำคัญยึดถือเอาในความวิเศษบ้างเมื่อเราไม่รู้จักตัวเองนะแต่ถ้ารู้จักตัวเองมันก็จะกลับมาสู่ความเป็นปกติที่เรียกว่าความรู้สึกตัวโดยอาศัยสตินะรู้จักเหตุมันจะเห็นขึ้นมาด้วยตัวเองแล้วนะรู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตนรู้จักความเชื่อมโยงกันระหว่างอดีตอนาคตปัจจุบันนะรู้จักการเวลาสถานที่บุคคลรู้จักประโยชน์นี่ธรรมประเภทนี้เป็นธรรมที่ค่อนข้างละเอียดสุขุมนะเป็นธรรมที่อยู่ในปัจจุบันที่รู้ตัวเองรู้เขารู้เรารู้สังคมรู้ปัจจุบันนะรู้ประโยชน์รู้โทษรู้ควรรู้ไม่ควรนะแต่ถ้าเกิดว่าความรู้ที่ยังไม่มาแตะความรู้ประเภทนี้มันก็จะเข้าไปสำคัญเอาในความที่ไม่รู้จักเราก็ไปหมายเอาว่าเราว่างบ้างเราอยู่เหนือโลกบ้างเราเป็นอิสระบ้างแต่มันมีทำคู่กันที่กับเข้ามาดึงให้อยู่ความพอดีคือความรู้ภายนอกกับความรู้ที่มันบาลานซ์กันอยู่มันจะมีจุดสังเกตอยู่จุดที่เราพึงสังเกตได้คือความสำคัญความสำคัญเรียกว่าความยึดถือเอาเวลาที่เรายึดถือเอาในความสำคัญว่าเราดีกว่าเขาให้ลองสังเกตดูตัวนี้ผู้ที่ศึกษาจุดที่พึงสังเกตได้ลองสังเกตดูว่าเมื่อไรก็ตามที่เราสำคัญว่าเราดีกว่าเขาว่าเราเหนือเขาเราจะสามารถเหยียบย่ำเขาได้ถ้าเราสำคัญว่าเราเสมอเขาเราก็จะเกิดความประมาทถ้าเกิดว่าเราสำคัญว่าเราด้อยกว่าเขาเราก็จะสามารถเหยียบย่ำเขาถ้าเราสำคัญว่าเราสามารถด้อยกว่าเขาเนี่ยแต่เรามีความสำคัญว่าเราดีกว่าเขาเนี่ยเราก็พยายามที่จะเอาชนะเขานะพยายามที่จะเอาชนะเขาคือไม่สามารถยอมรับได้เหมือนเวลาที่เราเห็นคนดีแต่เราไม่สามารถยอมรับได้มันก็พยายามมันจะมีความบีบคั้นความร้อนความขุ่นเคืองอยู่ภายในดิ้นรนอยู่มันเป็นความทุกข์นะแต่ถ้าก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นความจริงตามความเป็นจริงเราจะสามารถปล่อยให้ทุกอย่างมันหมุนไปตามเรื่องราวตามความจริงในตัวของเขานะทุกอย่างเป็นความจริงในตัวเองอยู่แล้วนะทุกอย่างเนี่ยหมุนไปตามความจริงในตัวของมันเองอยู่แล้วไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเห็นหรือความเชื่อหรือความชอบหรือความไม่ชอบนะสัจธรรมคือความจริงที่หมุนไปตามเรื่องราวของมันเราจะเห็นก็ตามหรือไม่เห็นก็ตามเราจะรู้ก็ตามหรือไม่รู้ก็ตามเราจะชอบก็ตามหรือไม่ชอบก็ตามทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่หมุนไปตามเหตุปัจจัยในตัวของความจริงนั้นๆนะแต่ถ้าเรายังหาความจริงที่เป็นปกติไม่เจอมันก็จะวิ่งไปจับเอาความจริงที่เราสร้างขึ้นมาภายในเกิดความสำคัญผิดได้หรือเรียกว่าวิปัสสนูนะวิปัสสนูคือการเห็นคลาดเคลื่อนจากความจริงนะบางทีเห็นแสงสว่างแสงสว่างปรากฏขึ้นอย่างท่วมท้นนะหมายเอาในความสำคัญนั้นนะมันมีความสุขมันเป็นปกติมันแบบมัน
มันเป็นปิติแบบยิ่งใหญ่มากนะเห็นแสงสว่างเกิดขึ้นนะเป็นความปลื้มใจอย่างบอกไม่ถูกแบบหาทุกข์ไม่แต่เสี้ยวหนึ่งก็ไม่เจอนะแต่มันเป็นเพียงแค่ช่วงขณะนั้นนะพอพอเผลอนะไปสักพักหนึ่งมันก็ลุมกลับเข้ามาเหมือนเดิมกิเลสที่มันเคยกวาดออกเพราะว่ากำลังสติมันกวาดออกไปแต่มันยังไม่ขาดด้วยกำลังของปัญญาพอมันลุมกลับเข้ามามันตีกลับเข้าคืนมาปุ๊บก็งงตัวเองเอ้าทำไมการปฏิบัติธรรมทำไมกิเลสถึงกลับมาครอบงำเราได้อีกเหมือนเดิมนะเพราะว่าเราไปหมายเอาเพียงแค่แสงนิมิตที่เกิดขึ้นโอภาสบรรลุธรรมแล้วเขาว่างี้เกิดความสำคัญผิดไม่มีเรื่องก็สร้างเรื่องขึ้นมาหลอกตัวเองได้ไม่มีคนชมก็ชมตัวเองได้นะเกิดความสำคัญผิดยึดถือเข้าไปผิดอยู่เลยเหมือนคนคือบ้าไปก่อนนะคือสำคัญผิดไปนั่นเองนะเราก็เคยเป็นนะไม่ใช่ว่าไม่เคยเป็นแล้วเรากลับมาได้ไงตอนที่มันภาวนาเนี่ยมันเหมือนกับความรู้ของเราเนี่ยมันเลยออกไปความรู้เนี่ยคือมันมีความฉลาดในการรู้ในความจริงนะคือมันเห็นจริงนั่นแหละแต่มันไม่ใช่หลักที่จะเป็นประโยชน์มันเห็นจริงในเรื่องในคือมันไปเห็นความจริงในเรื่องที่มันพาเราออกจากหลักไปเห็นจริงสิ่งนั้นเห็นจริงในเรื่องคนอื่นเห็นจริงในเรื่องนั้นเรื่องนี้มันพาเราออกจากหลักคือความรู้สึกตัวไปไม่หมายเอานะในความรู้ที่เข้าไปรู้นี่เกิดความสำคัญยึดถือไปนะพอมันเริ่มอ่อนกำลังของสมาธิมันก็เหมือนไปได้ไม่ไกลนะกำลังสมาธินี่ก็จะช่วยเกื้อกูลให้เราเรียนรู้แต่มันต้องชาร์จด้วยนะถ้าเราไม่เรียนรู้ในการชาร์จที่นี้ก็คือการเจริญนะถ้าเราไม่เรียนรู้ในการเจริญสมถะวิปัสสนามันก็ไม่มีกำลังนะลองสังเกตดูก็ได้ถ้าเราไม่มีกำลังสมาธิในการจดจ่อเวลาที่มันเรียนรู้อะไรเนี่ยมันจะเรียนได้ไม่จบมันไม่ขาดกำลังมันไม่รอบมันไปเห็นได้แค่ส่วนหนึ่งแค่5%แค่10%มันก็จะละแล้วเรียกว่ากำลังมันไม่มีแต่ถ้าเกิดว่ากำลังของสมาธิเนี่ยมีความตั้งมั่นแน่นหนาแน่วแน่แนบแน่นไม่หวั่นไหวเนี่ยเวลาที่มันเรียนรู้เนี่ยมันจะเจาะลึกไปนะเวลาที่มันเห็นกายมันเหมือนกับว่ามันละเอียดกว่าเครื่องสแกนร่างกายนะเห็นเส้นกล้ามเนื้อเส้นใยเส้นเอ็นกระดูกเป็นค่อนเป็นท่อนๆเป็นก้อนๆนะเห็นเลือดนะเห็นน้ำเหลืองไหลอันนี้คือถ้าเกิดว่ากำลังของจิตของเราเนี่ยมีกำลังของสมาธิในความตั้งมั่นเนี่ยเราจะสามารถเห็นได้นะเวลาที่มันจับอะไรเนี่ยมันแทงนะถ้าเรียกว่าแทงตลอดคือมันขาดจากความรู้นั้นมันหายสงสัยนะเห็นอะไรก็แทงตลอดขาดลงทำคู่บวกกับลบดีกับชั่วบุญกับบาปจะเป็นทำคู่วิ่งไปคู่กันจิตที่มีกำลังของสมาธิจะเห็นธรรมทั้งสองฝั่งเห็นมืดกับแจ้งเห็นรู้กับไม่รู้จะไปคู่กันนะพอไปถึงความรู้สึกตัวที่บริบูรณ์เนี่ยมันดับลงนะนี่โลทะความรู้ว่าพี่เล่นเป็นความรู้ที่เป็นปกติที่ถ้าเราไปหมายเอาสัญญาเราจะไปกระหายในตอนที่เราปฏิบัติใหม่ๆนะเมื่อความรู้มาถึงปกติเนี่ยมันจะเป็นปกติ
แต่เมื่อคนไม่รู้จะเอาอะไรเป็นที่พึ่งก็จะไปหมายเอาโอ้เมื่อก่อนเราภาวนาเห็นนั่นเป็นนั่นมีปีติท่วมท้นแบบนี้เราทำมันไม่ทำไมมันไม่เป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่เห็นแบบเดิมทำไมไม่เป็นแบบเดิมอย่างเงี้ยจริงๆแล้วความรู้นั้นประกอบด้วยสติความรู้สึกตัวที่เข้ามาเห็นเพียงแค่ขยับก็รู้ว่าสิ่งนั้นไม่แน่นอนแล้วสิ่งนั้นไม่น่าไว้วางใจแล้วสิ่งนั้นเป็นทุกข์แล้วนะเป็นความรู้ที่ตั้งมั่นด้วยสมาธิมีสติรอบรู้อยู่พร้อมกับปัญญาคอยประหารอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นสิ่งนั้นเป็นทุกข์ทั้งนั้นเลยมันไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดกันแล้วอย่างเงี้ยที่พูดนี้หมายความว่าเราต้องเห็นในแง่ของความรู้ที่มันพิสดารนะแล้วก็เห็นความสำคัญในความรู้ที่มันพิสดารนั้นแล้วก็ความรู้สึกตัวเห็นว่าเลยบ้าเนี่ยมันก็เหมือนคนบ้าเพราะมันรู้ไปเรื่อยเนอะไหมพอพอมันรู้ไปเรื่อยเนี่ยพอมันกลับมาความรู้สึกตัวความรู้สึกตัวมาเกื้อกูลมาหนุนความรู้ให้รู้เห็นแบบพิสดารในสิ่งที่ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินไม่เคยก็เข้าไปยึดถือเอาในความรู้นั้นอีกอย่างนี้นะมันหาหลักไม่เจอนะแล้วเราจะเอาอะไรดีมันจะเห็นความจริงที่มันวิ่งเข้าวิ่งออกนะหลักมันมีหลักอยู่ซึ่งหลักนี้จะเกิดขึ้นได้ยากมากเรียกว่าหลักที่พึ่งนะหลักที่พึ่งหลักสรณะนะมันจะเห็นความจริงว่าทุกอย่างบนโลกนี้มันล้วนแล้วแต่หมุนไปตามเหตุผลเหตุปัจจัยในตัวของมันนี่เราก็มีเหตุผลของเราเขาก็มีเหตุผลของเขาทุกคนต่างก็หมุนไปตามเรื่องราวของใครของมันเหตุใครเหตุมันผลใครผลมันนะมันจะเป็นความเคว้งอยู่แล้วก็มองดูความจริงแล้วก็อะไรเกิดขึ้นก็เรียนรู้มันจะขยับตามเรียนรู้เมื่อหลักแห่งธรรมได้เกิดขึ้นนั่นแหละเหตุผลของเขาก็ไม่เอาเหตุผลของใครก็ไม่เอานะเหตุผลของเราก็ไม่เอาเหตุผลของเขาก็ไม่เอาเหตุผลของใครก็ตามที่ตรงต่อความจริงเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์เอาตรงนี้ดิเอาตรงนี้นะเหตุผลแห่งธรรมเมื่อความรู้มันวิ่งกว้านหาหลักพึ่งไม่เจอก็มาเจอหลักธรรมอ๋อถือเอาประโยชน์นะเรียนรู้เพื่อความเข้าใจเพื่อพ้นทุกข์นะขอเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่งนะ
หายตัวได้เล่นเนาะเห็นแต่ที่นั่งเนี่ยอาจารย์หายไปไหนอาจารย์หายตัวไปเข้าห้องน้ำมาโอกาสครับเพราะว่าหลงว่างหลงรู้ เพราะไม่เห็นตัวผู้รู้ แล้วเราจะสังเกตอย่างไรครับ ในการที่หลงว่าว่างหลงว่ารู้ครับ สังเกตตัวที่ขยับ หรือเรียกว่าตัวที่มันดิ้นได้ หรือเรียกว่าทุกข์ตัวนี้มันค่อนข้างละเอียดอยู่มันถ้าเราขยับได้ แสดงว่ามันยังทุกข์อยู่ มันมีเราอยู่เนี่ย ตัวที่มันเข้าไปมันสืบเนื่องกันจากความรู้เมื่อกี้เลยนะมันสืบเนื่องกันจากความรู้เมื่อกี้เลยหมายความว่าถ้าเกิดว่าเป็นความรู้ที่ยังไม่รู้สึกตัวมันก็ไปหมายเอาความว่างนะยึดถือเอาความว่างหมายเอาความว่างเป็นสรณะเป็นที่พึ่งนะทีนี้จุดที่เราพึงสังเกตเนี่ยคือตัวที่มันดิ้นนี่แหละเมื่อเราไปหมายเอาความว่างเวลาที่มันมีผัสสะมากระทบเราจะรู้ได้ยังไงนี่แหละเราจะรู้ก็ต่อเมื่อมีผัสสะมากระทบรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสโผฏฐัพพะนุ่มเบาแข็งอ่อนสัญญาอารมณ์หรือสังขารการปรุงแต่งเราจะเห็นตัวที่มันดิ้นออกมาดิ้นออกมาดิ้นออกมาตัวที่ดิ้นออกมาเนี่ยละเอียดนะบางทีก็เป็นความสำคัญตัวว่าเราปฏิบัติธรรมเหมือนกันว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมบางทีก็เป็นความสำคัญว่าเราดีกว่าเขาบางทีก็สำคัญว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่ไปเลยในความรู้สึกตัวนี้มันจะไม่มีตัวเข้าไปเป็นมันจะเป็นความรู้ที่เห็นการดิ้นเฉยๆเป็นความรู้ที่เห็นมันขยับนะความรู้ที่มันขยับนะแล้วมันก็จากไปเหมือนเกิดดับเหมือนเกิดแล้วจากไปเหมือนน้ำหยดลงใบบัวนะเหมือนน้ำกิ้งลงมาหยดลงมาถูกใบบัวแล้วก็กระเด็นไปนะหยดหายไปเลยหายไปเลยนะทุกอย่างยังเป็นปกติในที่นี้หมายความว่าไงตารับรูปนะหูรับเสียงกลิ่นรับรสทุกอย่างเนี่ยปกติแต่ไม่มีเจ้าของของการยึดถือเอาไม่มีคนเข้าไปยึดถือเอาเป็นความรู้กับละเนี่ยเป็นตัวเดียวกันเห็นขยับรู้ละในรู้ละประเภทเนี้ยถ้าเกิดว่ามีธรรมะนะคือหลักลงธรรมแล้วเนี่ยมันคือจะฉลาดในการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาที่ใจเราเนี่ยมันไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยมันจะมีความฉลาดในการเรียนรู้ท่านเรียกว่าวิปัสสนาญาณคือสามารถเห็นความจริงที่ปรากฏขึ้นอยู่ได้เลยคือใจที่ปราศจากอคติใจที่ปราศจากอคติเป็นกลางอยู่คือไม่มีความเห็นแค่รู้แล้วก็ละความจริงที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าก็จะแจ้งแทงตลอดได้เลยไม่ว่าจะเห็นเหตุอะไรก็ตามอะไรเป็นเหตุก็ตามนะจะเห็นเป็นธรรมทั้งหมดนะไม่จำกัดการเวลาสถานที่บุคคลนะทุกอย่างเป็นธรรมไปหมดเลยนะหมายเขามว่ายังไงทุกอย่างเป็นธรรมทุกอย่างมันจริงอยู่แล้วเขาเรียกว่าสัจธรรมนะไม่มีอะไรไม่จริงเลย
ถ้าไม่มีคนชี้ให้ดูก็ยากที่จะเห็นนะจุดเนี้ยถ้าไม่มีคนชี้บอกถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าปรากฏขึ้นเนี่ยโอ้ยากมากเลยถ้าไม่มีธรรมะที่คอยเตือนตนถ้าไม่มีกัลยาณมิตรถ้าไม่มีครูบาอาจารย์เนี่ยยากมากเลยที่เราจะรู้สึกตัวเพราะว่าความรู้เราเนี่ยมันจำกัดอยู่ในความรู้เฉพาะตัวเองเราไม่เคยมีประสบการณ์ที่มันเป็นความรู้ที่มันเหนือออกไปเนอะไหมนะส่วนคนที่มีกัลยาณมิตรมีครูบาอาจารย์เนี่ยโอ้ได้เปรียบนะความรู้สึกตัวทำให้เราแบบตื่นรู้อ่ะมันรู้ออกจากความรู้เดิมตัวเองนะไม่เหมือนเดิมนะเมื่อก่อนมันรู้จำกัดเฉพาะความรู้ตัวเองนะรู้เห็นอะไรก็เอานั้นเป็นเครื่องระลึกรู้แต่เมื่อเรานะมีธรรมะเป็นเครื่องเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกนะแทงทำให้เรารู้สึกตัวตื่นขึ้นมานะตื่นขึ้นมาเห็นนะรู้จักประโยชน์รู้จักโทษมากกว่ามุมมองเดิมที่เราเคยเห็นนะทีนี้เหนือคำอธิบายนะเหมือนเกิดใหม่นะเห็นตัวเองเหมือนเกิดใหม่ที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่เราเกิดใหม่เปลี่ยนใหม่คือเราเหมือนเราได้ชีวิตใหม่นั่นเองนะเป็นคนขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะเราเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นคนขึ้นสักหน่อยจากที่เราเข้าใจผิดบ้างไม่รู้บ้างนะเข้าใจผิดบ้างไม่รู้บ้างถูกปกคลุมนะด้วยความเห็นผิดด้วยความไม่รู้นะแต่พอเรามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งมีพระธรรมเป็นที่พึ่งมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นที่พึ่งเนี่ยทำให้เรารู้สึกตัวและเห็นทางในการดำเนินไปเนี่ยได้ชัดขึ้นนั่นเองคลายความยึดมั่นถือมั่นทางแห่งการสลัดทางแห่งศีลคุ้มครองตนเองได้นะทางแห่งการเจริญจิตตภาวนามันชัดขึ้นโอ้หลักอยู่นี่นะก็ไม่สนใจแล้วนะเมื่อเห็นหลักชัดปุ๊บก็จับหลักนี่แหละนะถ้าจะอุปมาเนี่ยเหมือนกับคนที่จมว่ายน้ำกำลังจะจมว่ายน้ำอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรมองย้อนก็ไม่รู้ตัวเองมาจากไหนมองไปข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะไปไหนอีกนะในขณะที่เรากำลังจะจมน้ำใจกำลังจะขาดตายลงไปนั้นความรู้สึกที่มันหดหูหมดอาลัยอาวรณ์จะทิ้งตัวเองให้จมอยู่ใต้มหาสมุทรนั่นแล้วแค่ในขณะนั้นนะมือเหมือนไปคว้าได้กับบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้ว่าเรารอดแล้วมันความรู้สึกถึงความปลอดภัยรู้สึกถึงความหายกังวลหายหวาดกลัวหายหวาดระแวงนะเหมือนคนที่กำลังจะจมน้ำตายแล้วคว้าได้กับขอนไม้บางสิ่งบางอย่างที่เราเชื่อได้เลยว่าเรารอดแล้วนะมันเป็นอยู่ข้างในใจเรานะรัตนะอันประเสริฐขึ้นเลยเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์นะพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นะคือรัตนะอันประเสริฐรัตนะอันประเสริฐนี่แหละคือที่พึ่งของสรรพสัตว์นะแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะรู้นะไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะสามารถรู้ได้นะจะรู้ได้เฉพาะบุคคลเท่านั้นนะเหมือนโลกเนี้ยนะมีศาสนาที่มากที่สุดเนาะก็เป็นศาสนาคริสต์นะมีประชากรนะเยอะนะ2.3 ล้านนะพันล้านไหม2.3 พันล้านคนนะศาสนาอิสลามมี1.9 พันล้านคนนะที่สองคืออิสลามที่หนึ่งคือคริสต์นะถ้าเปรียบเทียบประชากรนะศาสนาคริสต์เนี่ยมีประชากรเป็น20%ถึง21%ของประชากรทั้งโลกนะส่วนชาวมุสลิมก็มีประชากรอยู่ที่
19%นะของประชากรโลกนะส่วนศาสนาพุทธรวมกันเนาะทั้งเขามีแค่5%ของประชากรโลก5-6%ของประชากรโลกพวกเราคือชนกลุ่มน้อยนะรู้ไหม นะพวกเรานี่คือชนกลุ่มน้อยนะแล้วในพุทธที่สนใจกันและไม่สนใจคือพุทธซอยย่อยออกไปอีกก็จะเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย นะในความเป็นพุทธนั้นก็มีพุทธแบบเต็มบ้างพุทธครึ่งควบลูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยพุทธแบบลูกผสมบ้างอย่างเงี้ยนะแต่คนที่ไปยังลงเนี่ยไม่สงสัยต่อพระพุทธเจ้าไม่สงสัยต่อพระธรรมไม่สงสัยต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์เรามีสติปัญญาน้อยๆเรายังพอรู้พอเห็นขึ้นมาได้ทำไมองค์ที่ท่านมีความเฉลียวฉลาดนะทำไมจะไม่มีเนี่ยมันจะหายสงสัยไปเลยแต่ถ้าคนที่ถือตัวเองถือความรู้ของตัวเองมันก็จะจำกัดเฉพาะความรู้ตัวเองเพราะตัวเองไม่ดีก็เลยเข้าใจว่าคนอื่นไม่ดีอย่างเงี้ยนะมันจำกัดอยู่ด้วยความรู้ของตนเองแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตื่นรู้จากความรู้ตัวเองเราไปเห็นความจริงเราจะรู้ว่าโอ้ในโลกนี้มันไม่ได้มีแบบเดียวคนเราเนี่ยมันมีคนที่ฝึกตนที่ดีแล้วก็มีเยอะมากแต่เมื่อก่อนเราเห็นโลกเนี่ยผ่านประสบการณ์ตัวเองจนบางทีเราอาจจะเข้าใจว่าโลกทั้งโลกจะต้องเป็นเหมือนอย่างที่เราเห็นเท่านั้นคนรักดีก็มีนะคนรักชั่วก็มีสัจธรรมมันเป็นอย่างนั้นนะแล้วแต่ใครขนขวายในการสั่งสมอะไรนะอยู่ที่ว่าเราจะเห็นตัวเองหรือเปล่าจุดเนี้ยสำคัญที่สุดเลยพอคนที่กลับเข้ามารู้สึกตัวเข้ามาเห็นตัวเองแล้วก็รู้ว่าหลักที่แท้จริงแล้วคือตนเองนี่แหละคือที่พึ่งแห่งตนนะมาลงตรงนี้ความรู้สึกตัวมีคำถามเพิ่มไหมสดชื่นเลยนะวันนี้เมื่อคืนใครเอายาให้กินไม่รู้ หลับไม่รู้เรื่องเลยทำไมโลกนี้ถึงมีแต่ทุกข์ครับพระอาจารย์ เหรอมันมีพ้นทุกข์ด้วยนะศึกษาดู ไม่ได้มีแค่ทุกข์อย่างนั้นมันมีทางพ้นทุกข์ด้วยนะถ้าเราสนใจในการศึกษาเราก็จะเจอทางพ้นทุกข์นะ พระอาจารย์ครับที่ว่าทางพ้นทุกข์เนี่ยเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ ทางที่เราพ้นจากทุกข์นะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนะพ้นจากเชื้อแห่งการเกิดพ้นจากการยื้อแย่งแข่งขันต่อสู้พ้นจากความอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนพ้นจากความเข้าใจผิดพ้นจากความเห็นผิดพ้นจากความมืดพ้นจากความกลัวพ้นจากความหดหู่เสื่องซึมง่วงเหงาหาวนอนผมพ้นจากอารมณ์พ้นจากความคิดท่านเรียกว่าวิมุตติทางแห่งความพ้นทุกข์มีอยู่นะเมื่อไรก็ตามที่เราได้ยินคำว่าพุทโธธัมโมสังโฆนั่นแหละหนทางยังมีอยู่นะเพราะการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าของพระธรรมของพระอริยสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยเกิดขึ้นเพื่อนำพาสรรพสัตว์พ้นจากทุกข์นั่นเองขอถามเจ้าค่ะเวลาจิตคิดแต่เรื่องไม่ดีของคนอื่นทำยังไงคะอยากเป็นคนดีต้องเริ่มยังไงเราต้องเอามาสอนตัวเองแล้วว่าเราดีกว่าเขาเนี่ยเราดีกว่าเขายังไงนะ
เรามองเห็นคนยื้อแย่งแข่งขันต่อสู้นะแสวงหามองให้มาเห็นตัวเองเห็นคนอื่นก็ต้องมาจบที่ตัวเองเห็นใครไม่ดีก็ตามก็ให้มาถึงตัวเองเห็นไหมถ้าเรียกว่าโอปัญญิโกให้น้อมกลับเข้ามาสอนตัวเองนะไม่ใช่ว่ายิงกาดออกไปเรื่อยนะเห็นใครก็จะว่าคนนั้นไม่ดีว่ะเพราะใจเราไม่ดีเราก็เลยเห็นเขาไม่ดีนะย้อนแล้วว่าโอปัญญิโกน้อมกลับเข้ามาสอนตนนะคนที่ดีจริงแล้วนะก็เลยเห็นความจริงว่าคนเราเนี่ยกำลังเดินทางกันอยู่นะอาจจะเข้าใจผิดบ้างไม่เป็นไรแต่เมื่อเรามารู้ตัวมาเห็นตนมันก็จะรู้ว่าทุกคนที่มาเกิดนี่มันพอๆกันนี่เองนะถ้าเราเห็นตัวเราเป็นเขานี่ก็ให้กลับมาอยู่กับลมไว้ใช่ไหมคะ ใช่แล้ว ขอถามหน่อยครับสมาธิที่สุขสว่างฝึกให้ถึงบ่อยๆดีหรือไม่ครับใช้เป็นตัววัดว่าก้าวหน้าได้ไหมครับมันเป็นฐานเฉยๆเป็นแบบเป็นที่พักเฉยๆก็ดีนะถ้าเราทำได้บ่อยๆนะดีมากเลยจะทำให้เราเรียนรู้ได้ดีอ่ะนะถ้าตัวนี้มีกำลังมากเนี่ยมันเรียนรู้ได้ดีอ่ะมันจะเกื้อกูลการเรียนรู้คือจะรองรับวิปัสสนาญาณได้ดีนั่นเองนะนิมิตโอภาสนะ แล้วใช้วัดเป็นผลในการปฏิบัติได้ไหมครับก็เป็นเครื่องระลึกเป็นบันไดในการเดินทางนะเป็นบันไดในการเดินทางจะไปสรุปเอานะอย่าเพิ่งสรุปเอาเป็นบันไดขั้นหนึ่งในการเดินทางกับเรียนถามพระอาจารย์ตะวันท่านปรารถนาโพธิญาณใช่ไหมครับบ้าโถทำไมมาจุ้งกับเราด้วยเนี่ย เฮ้ยฮะไม่ตอบก็ได้มั้งเนาะ แต่งตั้งให้เราเป็นนั่นเป็นนี่ใช่ปะ ขอเรียนถามเจ้าค่ะโยมเห็นความแน่นในใจผุดขึ้นกระเพื่อมขึ้นที่เกิดขึ้นพอเราเห็นปุ๊บมันก็ดับลงไปแบบนี้มันยังไม่ทันปรุงเป็นอารมณ์ใช่ไหมเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะดีแล้วฝึกต่อไปนะดีแล้วนะอยู่กับลมหายใจไว้ตั้งมั่นไว้ที่ลมหายใจตัวเองเนาะดีแล้วดีแล้วตั้งใหม่ตลอดการปฏิบัติเนี่ยเคล็ดลับนะกุญแจสำคัญคือตั้งใหม่ตลอดตั้งใหม่ปฏิบัติจนเวลามันหายอ่ะไม่มีเวลารู้อยู่ก็ลมรู้อยู่นี่ก็ลมละรู้ละไปเลยไม่มีเวลามันจะมีความเร่งรีบด้วยนะข้างในเวลาที่เราเปลี่ยนสถานที่ทำไมมันช้าจังเลยวะอย่างเงี้ยทำไมวันนี้มันยาวนานเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีตัวเร่งรีบด้วยตั้งใหม่อย่างเดียวนะตั้งใหม่อย่างเดียวลมต่อลมมันก็จะมีตัวออกให้คะแนนออกความเห็นจะทำไปทำไมไม่ได้อะไรหรอกเอาแล้วทีนี้ นะเราต้องฝ่าฟันกับสิ่งเหล่านี้ที่มันคอยกล่อมเราให้ตั้งมั่นให้ได้ให้มีกำลังของความตั้งมั่นให้ได้ตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจอารมณ์ต่างๆความคิดต่างๆอย่าไปอาลัยอาวรณ์กับมันนะเรียนรู้ในการตั้งใหม่อย่างเดียวจะดำเนินชีวิตยังไงให้ทางโลกกับทางธรรมค
ควบคู่กันไปได้ เพราะเรายังมีเหตุปัจจัยต้องใช้ชีวิตในทางโลกอยู่ค่ะ จริงๆแล้วการปฏิบัติธรรมจะทำให้เราเป็นอยู่ได้ดีขึ้นนะคือเราจะเข้าใจความจริงของโลกได้ดีขึ้นนะโดยเฉพาะคนที่รู้จักการเวลาสถานที่บุคคลความเหมาะสมประโยชน์โทษเนี่ยมันจะทำให้การปฏิบัติธรรมทำให้ชีวิตเราเนี่ยร่มเย็นคนที่มาเกี่ยวข้องสรรพสัตว์ก็จะร่มเย็นไปด้วยเนี่ยแต่ถ้าเป็นความเห็นที่หมายเอาเนี่ยมันก็จะไม่ได้เลยอย่างเงี้ยนะจริงๆแล้วธรรมะเนี่ยทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นให้เราเรียนรู้ความจริงในสิ่งที่เป็นอยู่นะยิ่งคนที่เข้าไปแตะคำว่าหน้าที่ได้เมื่อไหร่นั่นแหละโอ้มันมีหน้าที่ที่เรายังออกจากมันไม่ได้ก็ต้องทำหน้าที่ก่อนนะที่พระอาจารย์ว่าการรู้หน้าที่คือการปฏิบัติธรรมเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ นี่แหละคนจะเข้าถึงหน้าที่ตัวเองได้เนี่ยเมื่อก่อนเราเคยอ่านธรรมะบทนี้เราไม่เข้าใจนะธรรมะคือหน้าที่ไม่เข้าใจธรรมะคือหน้าที่ก็เมื่อมาเห็นความจริงว่าโอ้ทุกอย่างมันมีหน้าที่ในตัวของมันทุกอย่างเป็นธรรมอยู่แล้วนะเห็นตามว่ากันเถอะไม่ได้เห็นแบบเข้าใจเพิ่มนะเห็นตามว่าโอ้มันจริงเลยมันจริงอยู่แล้วที่แท้แล้วเราเข้าถึงหน้าที่เรียนรู้ในการยอมรับโดยที่เราไม่ต้องไปตัดสินอะไรทำว่าเป็นไปตามหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่อะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับอาจารย์ครับเป็นการทำงาน การดูแลพ่อแม่อะไรต่างๆนี่ก็คือเป็นหน้าที่ทั้งหมดใช่ไหมครับใช่แล้วพอมีสมาธิจิตนิ่งแล้วมีตัวที่อยู่กลางลำตัวมันจี๊ดขึ้นมาคืออะไรเหรอครับมันจี๊ดเลยนะจี๊ดครับชอบจี๊ดครับจี๊ดหรือมันจี๊ดหรือมันอีดนะไม่เป็นไรอาการที่เกิดขึ้นเนาะมาโฟกัสที่ลมหายใจนะอาการต่างๆเหล่านี้ครับอาจารย์ครับทุกคนจะต้องเผชิญหรือเปล่าครับอาจารย์มันไม่เหมือนกันกรรมวิบากของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันสิ่งที่ปรากฏในความรู้ก็จะแตกต่างกันบางคนก็จะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับผีทั้งหลายนะบางคนก็มาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับกรรมวิบากของตัวเองเจอแต่อริคู่อาฆาตบางคนก็เจอแต่สาตาวุธลุมทิ่มอะไรเงี้ยบางคนก็ปกติดีนะไม่เห็นอะไรเหมือนเขาเลยอะไรเงี้ยแล้วแต่คนมันไม่เหมือนกันเราพยายามอย่าเอาคนของคนอื่นมาเป็นของตัวเองเมื่อเราเห็นอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเฉพาะตนเองก็อย่าพยายามยัดเยียดของตัวเองไปให้คนอื่นนะให้รู้สึกตัวแล้วก็ยอมรับอยู่กับลมหายใจนะถ้าเกิดว่ามันเป็นกรรมวิบากของเราก็เรียนรู้ในการยอมรับมันเรียนรู้ในการให้อภัยการอโหสิกรรมเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นความอาฆาตมาดร้ายความผูกโกรธที่มันมีอยู่ในใจเราเนี่ยนะความยึดถือเอาผิดเนี่ยอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นสิ่งนั้นคือสิ่งที่ใจเราติดข้องอยู่นั่นเองนะมันกวนใจเราอยู่นะเมื่อเรายังไม่มีกำลังในการต่อสู้เอาพุทโธไปก่อนพุทโธอยู่กับลมหายใจให้มันเกิดกำลังของความตั้งมั่นเมื่อกำลังของความตั้งมั่นมีกำลังฝ่ายธรรมสิ่งเหล่านั้นก็จะค่อยๆคลี่คลายออกค่อยๆปัดกวาดออกการปฏิบัติธรรมอยู่ใกล้ๆครูบาอาจารย์ก็จะได้เปรียบตรงนี้เหมือนกระแสธรรมของครูบาอาจารย์จะช่วยให้เราเห็นตัวเองได้ชัดขึ้นนะถ้าเกิดเราไปภาวนาโดยที่เรายังไม่มีกำลังเนี่ยยากกว่าจะตั้งหลักให้ตัวเองได้มันยากมาก
เหมือนภาวนาอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์เนี่ยไปนั่งไม่ถึง2 นาทีสงบเป็นสมาธิแล้วนะพอไปปฏิบัติเอง2 เดือนหรือว่า2 ปีก็จะเป็นสมาธินะเพราะว่ากำลังเราในการต้านทานกรรมวิบากตัวเองเนี่ยมันไม่มีกำลังมากพอมันนึกไม่ออกมันทำอะไรไม่เป็นเนอะไหมเมื่อไม่มีกำลังมันเหมือนเด็กที่แบบมันยังไม่โตทำอะไรไม่เป็นไม่มีกำลังเลยนะกัลยาณมิตรหรือครูบาอาจารย์เนี่ยสำคัญนะอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์นี่นี่นะกล้ามเนื้อนี่กระตุกตึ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 กเลยตึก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 เลยความรู้สึกตัวใจนี่ต้องสงบตั้งมั่นแน่วแน่แนบแน่นลงไปเหมือนไม่มีอะไรนะอย่างเงี้ยแต่พอออกมาออกห่างครูบาอาจารย์ปุ๊บเอาอีกแล้วโรคบ้ากำเริบ อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์สงบระงับได้สักชั่วระยะหนึ่ง เลยก็ยังดีได้เห็นตัวเองนะ เขาถามว่าหน้าที่นี้หมายถึงแค่รู้กับเหตุการณ์ที่เห็นหรือคะพระอาจารย์ ถ้าไปถึงตรงนั้นได้ก็ถือว่าละเอียดอีกนะแต่ละคนก็จะเข้าไปถึงหน้าที่ที่แตกต่างกันนะเหมือนคนภาวนาไปเจอเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเป็นพระอย่างเงี้ยนะภาวนาไปเจอเจ้ากรรมนายเวรมาโอ้หน้าที่เราต้องรับผิดชอบเขาซะแล้ว เฮ้ยเซ็งเลย เพราะว่าหน้าที่การเข้าถึงหน้าที่ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แล้วแต่ว่าโปรแกรมของคนนั้นน่ะเขาเห็นอะไรนะคนที่พ้นได้นะก็จะพ้นไปเรื่อยนะ เจอเจ้ากรรมนายเวรปุ๊บอ๋อหน้าที่เราต้องไปรับผิดชอบเขาแล้วล่ะว่าสันเด นะแล้วแต่เราเข้าถึงธรรมะประเภทไหนนะใจมันอยากได้ทรัพย์จากการทำงาน อีกใจอยากทำงานเพื่อให้คนอื่นได้ประโยชน์จากการทำงานของเรา เราจะวางใจหรือมีอุบายให้ใจไปในทางกุศลอย่างไรบ้างคะ โอ้ฉลาดนะมุมนี้อันดับแรกเราต้องตั้งไอ้ที่มันใหญ่กว่าคืองานที่เราทำเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมได้หรือเปล่าถ้างานนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมได้มันจะมีแรงขับเคลื่อนไปถ้าเป็นประโยชน์อยู่แล้วนะเดี๋ยวเงินก็ตามมามันเป็นอย่างนั้นถ้าเกิดว่าเราไปวิ่งตามเงินนะไม่มีทางเราจะหมดแรงไปเรื่อยๆนะเราต้องรู้ก่อนว่างานที่เราทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์หรือเปล่านะ แต่ทั้งที่ว่ามันเป็นประโยชน์อยู่ครับ แต่ว่าเรามีความอยากเจือในนั้นว่าเรา ไม่เป็นไร ได้เงินด้วย ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรอยากได้เงินด้วยก็ไม่เป็นไรถ้ามันมีเขาเรียกว่าเวลาที่เราขับเคลื่อนไปในโลกเนี่ยมันมีข้อจำกัดหลายอย่างที่มันต้องใช้เงินมันจะมาด้วยกันแต่ถ้างานนั้นทำมันเป็นประโยชน์อยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะเงินมันจะวิ่งตามหาคนที่สร้างประโยชน์นะคนที่สร้างประโยชน์เงินจะวิ่งหาคนที่อันนี้เองโดยธรรมชาติเลยนะเหมือนนี่นะข่าวที่ว่าถูกหลอกไปทำงานที่ปอยเปตอ่ะมันก็สะท้อนความจริงหลายอย่างเนาะเมื่อก่อนเราก็นึกไม่ออกเนาะตัวอย่างที่จะนึกภาพออกว่าความทุกข์อย่างแสนสาหัสนะมันเป็นยังไงนะคนนั้นเขาถูกหลอกไปทำงานที่ปอยเปตไปถูกหลอกให้ไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่ว่าตอนที่เขาสมัครงานเขาเป็นโอเปอเรชั่นอะไรพวกเนี้ยนะประชาสัมพันธ์อะไรไปอย่างเงี้ยเขาก็หลอกคนไปนะคนเหล่านี้เขาก็เคว้งคว้างอยู่แล้วเค
เคว้งคว้างอยู่ถ้ามันจะมีงานไปตรงนู้นเนาะโอ้มันน่าจะเจริญดีเนาะภาพในหัวมันก็ต้องมีความเจริญรุ่งเรืองรับสมัครคนเงินเดือนดีมากเลยชีวิตมันต้องดีขึ้นได้ชีวิตเราจะต้องดีขึ้นได้อย่างเงี้ยด้วยความที่เราแบบแสวงหาที่พึ่งอยู่แล้วใช่ไหมก็ไปเลยทีนี้ไปทั้งตัวนะผู้หญิงก็โดนข่มขู่ข่มขืนก็มีนะเอาไปทำงานขายบริการก็มีผู้ชายก็ซ้อมก่อนเลยเอาเครื่องช็อตไฟฟ้าเอาไม้เบสบอลมาลุมตีบังคับให้ไปทำงานโอ้นี่มันนรกบนดินเลยนะเนี่ยเอาภาพสวยๆงามๆมาหลอกให้คนหลงเข้าไปปิดประตูตีแมวเลยทีนี้นะเขาก็หาช่องทางหนีออกมาได้ก็เลยมาถึงประเทศไทยเขาก็เลยแบบสัมภาษณ์แบบช่วยเล่าให้ฟังหน่อยอะไรเงี้ยนะถามว่าแบบไปได้ยังไงแล้วกลับมาได้ยังไงอย่างเงี้ยนะบางคนไปตายก็มีนะบางคนไปโดนซ้อมตายบางคนนี่ซ้อมมากเขาพาไปหาหมอทำงานก็ไม่ได้ต้องพักฟื้นอีกเป็น2-3 เดือนนะกระดูกข้อมือกระดูกแขนโดนไม้เบสบอลโดนเครื่องไฟฟ้าช็อตใช่ไหมเราคิดว่านรกไม่มีเหรอเอาแค่บนดินนี้ก็พอแล้วนะเอาแค่บนดินนี้ก็พอแล้วนะทีนี้ชีวิตของคนที่มันจะหมุนเวียนไปเราคิดดูดีๆนะเราไปสมมุติว่าแบบเราไปสมัครงานแล้วไปเจอเพื่อนเนาะแกก็มาเหรอ อะไรเงี้ยแกก็มาสมัครงานด้วยเหมือนกันเหรอแล้วมันกลับไม่ได้นี่ไม่ได้เพราะเขาคุมอยู่อย่างเงี้ยอันนี้แค่โลกมนุษย์นะอันนี้แค่โลกมนุษย์มันชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยไอ้ที่เราเห็นเนี่ยพอเราเมาเฉยๆนะพอเราเมาเพราะเราเชื่อว่ามันเป็นอย่างนี้นะนั่นก็ยังอาศัยบุญเก่าอยู่แต่ถ้าเราไม่ขนขวายในการรักษาสมบัติตัวเองไว้เนี่ยไม่หาทางพ้นจากภพของตัวเองมันก็เวียนมาอยู่ดีมันหนีกันไม่พ้นเนี่ยหรอไหมนะการมาภพมันก็ดึงมาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยนะมันเป็นไงนั่นแหละชีวิตของคนไม่ใช่ว่าเขาอยากจะไปนะคนเราก็คาดหวังว่าจะไปเจอสิ่งที่ดีเขาก็คาดหวังว่าจะไปเจอสิ่งที่ดีเหมือนกันเป็นไงล่ะทีเนี้ยผลของมันโอ้รอดกลับมาได้มาบอกข่าวว่าอันตรายมากเลยนะไม่น่าไม่ควรเสี่ยงเลยนะคนที่มีสติปัญญาในการคุ้มครองตนรักษาตัวเองได้หายากคนที่หวังพึ่งสิ่งอื่นไม่แน่นะไม่แน่นะอาการจิตระเบิดมีจริงไหมครับพระอาจารย์หรือเราคิดไปเอง เพราะแต่ก่อนหน้าฟุ้งซ่านหลังจากมีอาการคล้ายจิตระเบิดก็ไม่เป็นห่วงใครๆแต่ก็ทำหน้าที่ที่มีอยู่ครับอือฮึมันก็มีจริงนะจิตระเบิดนะนึกถึงหลวงตายาเลยเนาะ หลวงตายาเด้ นะแกกำลังก็จะพิจารณาอสุภกรรมฐานเห็นผู้หญิงมาวิ่งออกกำลังกายตอนนั้นนั่งอยู่ริมโขงนะใส่ชุดสปอร์ตเนาะมาแล้ววันนี้เราจะพิจารณาอสุภกรรมฐานสักหน่อยแกนั่งมองไปกำหนดมองไปที่ผู้หญิงระเบิดต้ม หายว่าโอ้ยอะไรวะเนี่ยกำลังจะพิจารณาสักหน่อยหมดอารมณ์ ตุ่มนะเอาแล้วทีนี้มองระเบิดตุ้มทำไมพอเราเป็นอย่างนี้วะนี่สิ่งที่เราพึงสังเกตนะพึงสังเกตดูภายในใจเราเนี่ยแหละว่าจิตระเบิดแล้วเราก็จะเฝ้าสังเกตดูอีกนะสังเกตดูอารมณ์ความยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสโผฏฐัพพะนุ่มเบาแข็งอ่อนความปรารถนามันมาสังเกตดูตรงนี้อีกนะมันเป็นยังไงอย่างเงี้ย
มองเข้ามาดูอารมณ์มันละเอียดกว่ารูปนะอารมณ์นี่ละเอียดกว่ารูปสังขารละเอียดกว่าความคิดละเอียดลงไปละเอียดลงไปนะจนไปเห็นความยึดมั่นถือมั่นความสำคัญนะ ไปบวชโดยไม่บอกสามีจะเป็นไรไหมครับพระอาจารย์ บอกดีกว่านะบอกสักหน่อยก็ได้นะ คุยกัน ถ้าเกิดว่าดูคุยไม่รู้เรื่องแล้วก็เขียนจดหมายลาซะ ก็บอกก็รู้สึกว่าไม่รู้เรื่องนะอย่างนั้นก็ได้บอกนะเขียนจดหมายลาซะถ้าจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะถ้าคนมาตามหาเขาจะได้รู้ว่าเราไปไหนอย่างเงี้ยนะบอกหน่อยก็ดีกว่าใครวันก่อนมาพูดถึงเรื่องเป็นหนี้เขาเล่าให้ฟัง นอนไม่หลับเลยว่างั้น ตอนเป็นหนี้จนคิดจะฆ่าตัวตายนั่นแหละโอ้ปรากฏว่าวันต่อมาไม่รู้จะทำไงก็เลยไปพูดกับเจ้าหนี้ให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลยอย่างเงี้ยนะมีอะไรก็เอาไปเลย พอพูดเสร็จปุ๊บอ้าวไอ้ที่เราคิดไว้เมื่อคืนเราคิดไปเองเหรอเนี่ยว่างั้น ว่าโอ้บางทีคิดไปเองเขาเข้าใจอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้แบบต่างคนต่างไม่รู้จะเอาอะไรยังไงกันนะก็ต้องปล่อยไปตามนั้นเหมือนกันนะอ้าวที่เราคิดมาเมื่อคืนนี้ เราคิดไปเองเหรอเนี่ยว่างั้น นะบางทีเราลองเผชิญกับปัญหาดูนะเผชิญดูนะอย่าเพิ่งคิดไปเองนะเขาเรียกว่าความกล้าหาญในการเผชิญปัญหาไม่ใช่ว่าไม่กลัวนะมันมีความกลัวอยู่แต่เราสามารถก้าวข้ามความกลัวนั้นเข้าไปเผชิญกับปัญหาได้โดยตรงอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะแม้ที่สุดว่าจะผลลัพธ์จะเป็นยังไงเราก็พร้อมที่จะเผชิญแล้วแต่เราจะไม่หนีนะเราจะไม่หนีปัญหานั้นเราจะเรียนรู้เข้าไปเผชิญหน้ามันอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแล้วแล้วเราจะเห็นว่าบางทีความคิดเนี่ยมันหลอกเรา มันจะคุมให้เราแคบลงเรื่อยๆแคบลงเรื่อยถ้าผมเข้าหาครูบาอาจารย์แค่ในคลิป แล้วปฏิบัติหน้าที่ดูแลครอบครัวตามธรรมที่พระอาจารย์บอก ผมมีปัจจัยไม่มากอะไร ผมแผ่เมตตาทั่วโลกธาตุตอบแทนพระอาจารย์ได้ไหมครับ ๆได้เลยนะได้เลยนะการตอบแทนเราเนี่ยมันจะเป็นต้องมาหาก็ได้นะการที่เขาได้รับประโยชน์จากการได้ยินได้ฟังเหมือนคนแบบเปิดทางออกนะเราแค่นำสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังที่จะเป็นประโยชน์เนี่ยแบ่งปันกับคนอื่นนะแบ่งปันแต่ให้เราได้รับประโยชน์จากมันก่อนนะให้ได้รับประโยชน์จากการได้ยินได้ฟังก่อน แล้วถ้าเราทำได้เนาะตอนให้เราเจ็บไข้ได้ป่วยปางตายก็ไม่ต้องมาเยี่ยมเรานะขอให้เราน้อมเอาสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังให้มันเกิดประโยชน์นะแผ่ออกไปนะครับ อาจารย์ครับ59 นาทีแล้วครับ โอเคขออนุโมทนาเนาะขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ